สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้ครูแอมมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กทำอีกแล้วกิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้มีชื่อว่า Color of Nature สีสันจากธรรมชาตินั่นเองจากในคลิปเห็นไหมคะว่าใบงานของเรารอบนี้แตกต่างจากกระดาษปกตินะมันมีสีสันสวยมากเลยเด็กๆอยากทำกันแล้วใช่ไหมคะถ้าอยากทำกันแล้วก็เราไปดูอุปกรณ์ในการทำกันเลยค่ะอุปกรณ์ในการทำมีดังนี้ค่ะ 1. ใบงานกรอบสี่เหลี่ยมสำหรับทำ Color of Nature 2. แผ่นพลาสติกเคลือบใส 3. กรรไกรและ 4. ดอกไม้และใบไม้ที่เด็กเก็บมาสำหรับใส่ไว้ในกรอบ Color of Nature นั่นเองค่ะอุปกรณ์ก็พร้อมกันแล้วนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะเด็กๆก็จะเห็นจากในคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมคะครูแอมไปตามหาสีสันจากธรรมชาติเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเด็กๆลองสังเกตดูนะว่าแถวๆบ้านของเด็กๆมีดอกไม้หรือว่าใบไม้สีสันต่างๆเยอะแยะแค่ไหนแล้วก็เก็บตัวอย่างมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอแค่จะใช้ทำศิลปะก็พอนะคะเด็กๆสังเกตไหมคะด้านหน้ากรอบของ Color of Nature ครูแอมจะติดสติกเกอร์ใส่ไว้นะคะให้เด็กๆพลิกไปด้านหลังแล้วก็ลอกฟิล์มบางๆสีเหลืองที่ติดสติกเกอร์ใส่ออกนะคะเมื่อเด็กสังเกตดูในกรอบเอานิ้วแตะเข้าไปจะเห็นว่ามันเหนียวสติกเกอร์ใส่มันมีคุณสมบัติของกาวจะทำให้ดอกไม้แล้วก็ใบไม้ที่เด็กติดเอาไว้ค่ะมันเหนียวติดกับตัวกรอบรูปของเรานั่นเองเด็กๆลอกออกแล้วนะคะให้เด็กๆเลือกดอกไม้หรือว่าใบไม้ที่เด็กชอบติดลงไปในกรอบที่มีสติกเกอร์ใส่อยู่ก่อนแล้วได้เลยค่ะวิธีการทำนะคะให้เด็กๆกลับด้านเวลาเราลอกเสร็จแล้วเรากลับด้านมันอย่างนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราเริ่มจากดอกไม้นะเพื่อนจะแยกดอกไม้อันนึงแล้วก็ใบไม้อันนึงทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูตัวอย่างแล้วก็เลือกทำเอานะคะดอกแรกที่เราเก็บได้นี่ดอกแก้วใช่ไหมเราจะใส่เข้าไปในนี้แต่ว่าความที่ดอกมันจะนูนขึ้นมาเกินไปเด็กๆเอามือหรือว่ากรรไกรตัดเขาออกอย่างนี้หน่อยนึงก็ได้แล้วก็ติดลงไปเลยง่ายมากนี่2 ดอกก็เต็มกรอบที่เรามีแล้วเอาด้านหน้าเขาไปอย่างนี้นะเอาก้นมันออกมาปึ๊บติดเข้าไปมันเหนียวอยู่แล้วนะคะสติ๊กเกอร์ใส่มันมีกาวอยู่แล้วพอเสร็จแล้วติดอย่างนี้ปุ๊บเด็กๆก็จะได้แบบนี้ดอกไม้เราอยู่ในกรอบแล้วเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาทำอันต่อไปกันเลยนะเด็กๆเลือกดอกไม้ที่เด็กๆต้องการจะใส่ลงไปในกรอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็จะได้แบบนี้ถ้าเสร็จแล้วนี่สวยไหมน่ารักมากๆเลยแต่ว่าถ้าด้านหลังมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเหนียวๆแล้วก็มันจะทำให้ดอกไม้พังเร็วเราจะจัดการเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาติดทับอันนี้มันเป็นแผ่นสติกเกอร์ใสเหมือนกันเลยแต่ว่าคนละแผ่นกันนะให้เด็กลอกแผ่นนี้ออกให้ขั้นตอนนี้ค่อนข้างยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะแล้วก็ติดทับลงไปเลยเป็นการสตาร์ฟดอกไม้เอาไว้แล้วก็รีดให้เรียบเนี่ยคือเหตุผลที่เด็กๆต้องตัดก้านดอกไม้ออกไม่งั้นมันจะไม่เรียบนี่เสร็จแล้วเด็กก็จะได้สีสันจากธรรมชาติน่ารักแบบนี้เลยอันนี้คือตัวอย่างที่ทำมาจากดอกไม้นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำใบไม้กันค่ะขั้นตอนการทำใบไม้ก็ไม่ยากเลยค่ะคล้ายกับการทำดอกไม้เลยอันดับแรกเราก็ลอกสติกเกอร์ใสออกก่อนนะคะแล้วก็เลือกใบไม้มา5ใบที่เด็กชอบแล้วก็ลองทาบลงไปในกรอบเด็กก็จะเห็นใช่ไหมว่าใบไม้ส่วนใหญ่มันก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเนี่ยแหละสาเหตุที่เด็กต้องใช้กรรไกรนะคะให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดหัวกับท้ายของใบไม้ให้มีขนาดเล็กกว่ากรอบไม่ให้มันเลยกรอบ Color of Nature ออกมาจากนั้นเราก็ติดลงไปเลยค่ะเด็กๆจะติดด้านหน้าหรือว่าด้านหลังใบไม้ลงไปในกรอบก็ได้นะคะสีสันมันจะสวยเหมือนกันเลยเมื่อติดครบแล้วเด็กๆก็ใช้สติกเกอร์ใส่สตาร์ฟใบไม้ของเราเข้าไปเหมือนกับดอกไม้เลยค่ะแค่นี้เด็กก็จะได้กรอบ Color of Nature ไว้เก็บใบไม้แล้ว
จากการทำศิลปะเด็กๆก็จะเห็นใช่ไหมคะว่า สีสันของดอกไม้ใบไม้นั้นไม่เหมือนกันเลยแล้วทุกสีที่เด็กเห็นสวยงามแล้วมันก็เกิดจากธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะเด็กๆก็จะเห็นแล้วว่าธรรมชาตินั้นมีสีสันที่ไม่เหมือนกันแต่ก็มีความสวยงามมากๆเลยนั่นเองค่ะเมื่อเด็กๆกำลังทำงานนะคะครูแอมจะขอความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่านนะคะถ่ายคลิปวิดีโอขณะทำงานแล้วก็รูปถ่ายเมื่อเด็กทำงานเสร็จแล้วส่งมาให้ครูแอมในไลน์ด้วยนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์เกี่ยวกับวันวิทยาศาสตร์ครูแอมก็จะให้เด็กอนุบาลนะคะมีส่วนร่วมในงานเอาผลงานนี้ไปโชว์นะคะจะขอความร่วมมือผู้ปกครองเก็บภาพแล้วก็คลิปวิดีโอไว้ให้ครูแอมด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ